For today we are still in topic animals life. About this topic today we are going to learn on this topic in the last time. At the last time นะคะวันนี้เราเรียนตอนสุดท้ายแล้วในเรื่องของ animals life นั่นเองนะคะ about your afternoon lesson today we are talking about farm animal นะคะวันนี้เราไปพูดถึง farm animal นะคะ then continue to learn about kinds of insect that's on your lesson today. Okay, now everyone here in the other classroom ready to follow me. Are you ready to follow your lesson? Okay, I'm ready. So let's go to and learn a slide together. Let's see slide. Learn on topic. What today topic? What today topic? On student, say this topic. Again. Animals life. นะคะพูดที่เสียงดังฟังชัดไม่ต้องพูดเสียงนุ่มๆเหมือนอยู่ในห้างเงี้ยนะคะพูดที่เสียงดังฟังชัดไปเลย Animals life อันนี้เป็นชั่วโมงสุดท้ายแล้วเป็นชั่วโมงที่7แล้วนะคะนะเราต้องรู้ว่าตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องอะไรนะคะนั้นเราเรียนถึง wild animal ไปแล้ว4 animal ไปแล้วถูกต้องไหมต้องนะคะวันนี้เราลองมาเรียนในเรื่องเกี่ยวกับ farm animals คืออะไรครับ farm animal คืออะไรคะคืออะไรคะเดี๋ยวเราไปดูความหมายการเขียนหัวข้อนี้ไว้ก่อน farm animal ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยโอเคtake a look the meaning in English what is farm animal student read it on together please Farm animals kind of animals that farm animals are a kind of animal that live in the farm เป็นคำศัพท์ที่เราคุ้นอยู่แล้วก็พูดประจำเลยนะคะฉะนั้นนักเรียนน่าจะคุ้นแล้ว farm animals are kind of animal ก็คือเป็นชนิดของสัตว์ that live in a farm ซึ่งอาศัยอยู่ในฟาร์มนั่นเองนะก็ไม่ได้ยากอะไรนะ now we are talking about farm animals and their baby that means we are I will introduce you about kinds of farm animals and their babies นะคะครูก็จะแนะนำเกี่ยวกับชนิดของสัตว์ในฟาร์มแล้วก็ลูกของมันนะคะว่าเป็นยังไงนะเริ่มต้นเลย start with this table student draw this table in your notebook about this table student divide your page into two columns the first column you write this topic that is from animals next column you write baby animals นะคะฉะนั้นทำอะไรคะบันทึกแล้ววาดตารางลงไปนะคะโดยแบ่งเป็น2คอลัมน์นะคะ2ส่วนที่1นะคะหัวข้อใช้คำว่า farm animals ส่วนที่2คือ baby animals นั่นหมายความว่าเดี๋ยวเวลาเราเรียนเรื่องชนิดของ farm animal เนี่ยนักเรียนจะได้รู้จัก farm animal ในส่วนของตัวที่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็ส่วนที่เป็นลูกนะคะซึ่งคำศัพท์เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันดังนั้นเวลาบันทึกเนี่ยก็ควรจะบันทึกให้อยู่ในทำไมคะให้อยู่ในแนวเดียวกันนะคะอย่างเช่นบรรทัดที่1เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสัตว์ที่เป็นตัวพ่อตัวที่2บรรทัดตัวแม่ส่วนด้านนี้ก็เป็นลูกนั่นเองก็ให้อยู่ในบรรทัดเดียวกันแต่เวลาคำแปลนักเรียนก็ใส่อยู่ในวงเล็บแล้วกันนะคะเพื่อการบันทึกที่เรียบร้อยก็แล้วแต่ว่าใครจะออกแบบในสมุดของเราอย่างไรเรียบร้อยนะคะหัวข้อ2หัวข้อเรียบร้อยหรือยังเพราะในสมุดของนักเรียนไม่ต้องทำอะไรมากเลยแค่ตีเส้นข้างบนข้างล่างแล้วก็เขียนหัวข้อแล้วก็ขีดเส้นตรงกลางหน้าแค่นั้นเองเรียบร้อยนะคะ
เอาไหนลองอ่านสิ farm animals baby animals baby ชื่อก็บอกแล้วนะคะ baby นะคะก็คือลูกนั่นเอง baby check a look this you know this what is it what is it someone say ox someone say cow ox or cow this one is an ox this one is an ox this animal is an ox is a male animal นะคะเป็นสัตว์เพศผู้เป็นวัวตัวผู้นะคะก็คือ ox ฉะนั้นนักเรียนเล่นมาที่ไปนักเรียนก็ ox แล้วก็วงเล็บว่าวัวตัวผู้หรือพ่อวัวนะแต่ว่า ox เนี่ยแปลว่าวัวตัวผู้ถ้าเรียนเขียนพ่อวัวถ้าเกิดว่าเป็นวัวตัวผู้ที่ยังถ้าเป็นพ่อวัวนี่ก็คือวัวตัวผู้ก็คือทุกตัวเลยใช่ไหมแต่ถ้าพ่อวัวก็คือวัวตัวผู้ที่มีลูกแล้วใช่ไหมถึงเรียกพ่อวัวใช่ป่ะนะฉะนั้น ox คือวัวตัวผู้นั่นเอง next one is cow cow คืออะไร cow วัวตัวเมียหรือแม่วัวนั่นเองนะคะวัวตัวเมียหรือแม่วัวนะอันนี้คืออะไรคะคืออะไรเอ่ยคืออะไรเอ่ยเนี่ยลูกวัวนะคะ calf repeat a bit calf ox cow calf นะคะเวลาบันทึกถูกไหมนั้น calf นี่ไปอยู่ในด้านไหนด้านที่เป็น baby animals ถูกไหมคะนะแล้วให้อยู่ในแถวเดียวกันชัยทัศน์ calf คืออะไรคะต้องบันทึกอยู่ในช่องไหนคะใครจะใช้วิธีการขีดเส้นใต้ก็ได้นะคะ cow ox แล้วก็ calf เนี่ยก็ขีดเส้นใต้เลยแล้วบันทึกให้ถูกด้านด้วยพวกเราตีตารางลงไปแล้วเรียบร้อยเลยค่ะชัยทัศน์โอเค next one is what is this animal what is this one buffalo นะ this one is buffalo babies of buffalo is calf also นะฉะนั้น buffalo นี่ก็หมายถึงวัวทั้งตัวผู้ตัวเมีย buffalo ส่วนลูกก็ calf เหมือนกันใช้วิธีการขีดเส้นใต้ก็ได้นะคะถ้าเกิดใครกลัวไปดูแล้วไม่รู้เรื่องพอครอบครัวที่1เนี่ยผ่านมาแล้วนักเรียนก็ขีดเส้นใต้พอมาครอบครัวที่2นะคะชัยทัศน์ใช้การขีดเส้นใต้เป็นตัวขั้นได้นะคะหรือการใช้การแปลอันนี้บัฟฟาโลตัวนี้ก็คืออะไรควายคาร์ฟก็คือลูกควายนะคะง่ายๆเลยโอเค this one what about this animal อันนี้คืออะไรคะคืออะไรชิคของนักเรียนคืออะไรนะภาพนี้นักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรไก่ตัวผู้cock ไก่ทั้งหมดเราเรียกว่า chick ใช่ไหมคะ chicks หรือ chicken นะไข่นะ chicken นะแต่ถ้าแยกเป็นเพศผู้ไก่ตัวผู้ก็คือ cock หรือพ่อไก่นั่นแหละนะส่วนเมียก็คือ hen ก็คือแม่ไก่นั้น cock ก็คือพ่อไก่ hen ก็คือแม่ไก่นั้นเวลาบันทึกไปก็วงเล็บนะคะพ่อไก่แม่ไก่นะส่วนลูกไก่ก็คือที่เราเรียกลูกเจี๊ยบใช่ป่ะก็คือ chick ในที่นี้หมายถึงลูกไก่นะคะ cock hen chick
เวลาบันทึกออกเสียงไปด้วยค่ะ cock hen chick ถ้าเขียนอย่างเดียวก็จะจำไม่ได้นะคะ next one duck yes duck นะพ่อไก่หรือพ่อเป็ดหรือแม่เป็ดเราก็เรียก duck แต่ลูกเป็ดเรียกว่า duckling ออกเสียงสิคะ duckling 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 กำลังมองดูว่าใครอ้าปากไม่ได้เป็นอะไรหรือเปล่านะคะ duckling ก็คือลูกเป็ดหลายคนขีดเส้นนะคะนักเรียนควรจะขีดทับเส้นสีน้ำเงินเข้มนะคะการขีดเส้นนะคะโอเค say this word all together please all students say next one duckling เหมือนอยู่แบบเสียงในฟิล์มยังไงก็ไม่รู้อ่ะนะโอเคตัวอะไรคะตัวอะไรคะแพะภาษาอังกฤษว่าอะไรคะแพะนี่ตัวอะไรคะ cat cat ลูกแมวว่าไงคะ baby cat is kitten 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 cat and kitten What is this animal? What is this animal? It's a dog. It's a dog. Baby dog. What is baby dog? Baby dog is puppy. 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 รู้จักไหมคะสองชนิดนี้อันนี้เขาเรียกอะไรคะ goat อันนี้อะไรคะแยกออกใช่ไหมsheep sheep sheep คืออะไรคะ sheep แกะ baby sheep is what is baby sheep lamb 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 สังเกตนะ lamb lamb ลูกแกะแต่ถ้านักเรียนไปเจอ lamp lamp นั่นคือโคมไฟหรือตะเกียงนะคะ lamp คนละตัวนะแต่ออกเสียงเหมือนกันนะแต่นักเรียนต้องสังเกตเสียงท้ายนะคะอันนี้ lamb lamb อันนั้น lamp lamp นะคะwhat is this animal pig is baby yes is baby yes piglet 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 วงเล็บแปลไว้นะคะวงเล็บแปลไปนะคะถ้าเราไม่รู้เนี่ยใช้วงเล็บไปพิกก็หมูพิกเรตก็คือลูกหมูฉะนั้นพิกก็ไม่ได้แยกนะคะทั้งตัวผู้ตัวเมียก็คือพิกถ้าไหนแยกก็จะต้องthis one is
horse its baby is foalก็คือ horse baby เรียนบอกคุณแล้วคือ goat ใช่ไหมคะ goat baby goat eat เนี่ยแพะไม่ว่าตัวผู้ตัวเมียก็คือ goat แต่พอลูกก็กลายเป็น goatling นะ goat ก็เป็น goatling ducklingโอเคนะคะ Okay say this word all together please let's start at cat ดังๆค่ะ cat kitten again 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 piglet again foal this animal is take a look this what it is what are these goose แต่ในภาพนี่มา2ตัวถ้าเป็นพหูพจน์คือ geese นะแต่นี่ครูสอนศัพท์ที่เป็นเอกพจน์ก็คือ goose นะคะถ้าเป็นพหูพจน์ก็คือเปลี่ยน w o เป็น w e นะคะเป็นการเปลี่ยนรูปไม่มีการเติม s นะคะพหูพจน์ของ goose ของนี่ตัวอะไรเนี่ยห่านนะคะห่านนะบางบ้านเขาเลี้ยงห่านแทนสุนัขนะเพราะว่าห่านเนี่ยดุเหมือนสุนัขนะไล่จิกไม่เลิกเลยนะคะ goose นะคะ gooseทีนี้ไปดูเนี่ยที่เขาเดินอยู่เนี่ยคือแม่กับลูกนะตัวใหญ่นี่คือ goose แต่ตัวเล็กนี่คือลูกก็คือ gosling goose gosling next animal that is in the farm that is fish baby fish is fly สังเกต fly ตัวนี้ตัว r นะคะไม่ใช่ l ถ้า l นี่แปลว่าบินใช่ไหม fly fly แปลว่าบินถ้าเป็น verb ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นคำนาม fly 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 แปลว่าแมลงวันถูกต้องไหมแต่ fry fly ตัวนี้ก็คือลูกปลานะคะ flyทั้งหมดนี่ก็คือบางส่วนของ Farm Animals นะคะที่นักเรียนควรจะรู้จักนะลองไปดูนิดนึงว่าเบลอหรือยัง Puzzle Question ไปดูปริศนาคำทาย